น้องท็อปกับน้องเทนนี่น่าจะไปกันได้นะ ใช้ตัวนี้ด้วย ชวนวิวมาจอยด้วยสิ แล้วครบยัง คลิปคอนเดอร์ใช้อันนี้ด้วย อะไรนะคลิปคอนเดอ อัน ร์ นี้เราจะเป็นจริง ตกแต่งเฉยๆครับอันนี้มันง่ายๆหรอ น้องวิวครับกินข้าวอะไรยังเช้านี้ ถูกไหมท้ายลูกหม่อนนะลูกหม่อน จะลูกมันมันฝาด แต่มันฝาดนิด ใครใครว่าติดไกด์กันน้องวิว เอาเลย นะมันทำให้นะ เดี๋ยวเราอธิบายเอาเหรอวันนี้แค่นี้แล้วนะ ถามได้ตลอดที่กรอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเลือกแต่งงานด้วย ตกแต่ง อ๋อมันนั้นมันไม่มีอ๋อ อยู่ก็มีน่าจะพี่ก็เยี่ยมเกินผ่ากลางนู้นเอามาหิดมาก เอาพี่อีกอันก็ได้อีกแบบก็ได้อีกอันไม่พันเลย